สวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้เมื่อคลิปที่แล้วเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสาเหตุของการเกิดสงครามอิหร่านอิรักซึ่งเป็นเบื้องหลังแรกเริ่มของสงครามอ่าววันนี้เรามาดูการที่อิรักบุกคูเวตในวันที่ 2 สิงหาคม 1990 ซึ่งเป็นสาเหตุโดยตรงของการเกิดสงครามอ่าวกันต่อค่ะสงครามอิหร่านอิรักซึ่งเริ่มต้นขึ้นโดยมีจุดประสงค์เพื่อป้องกันการปฏิวัติที่ปะทุขึ้นในอิหร่านไม่ให้แพร่กระจายไปยังโลกอาหรับและรักษาป้องกันเบื้องต้นให้กับโลกอาหรับสิ้นสุดลงโดยไม่มีผลใดๆแต่กลับทำให้ซัดดัม ฮุสซินมีหนี้สินมหาศาลถึง 80,000 ล้านดอลลาร์อย่างไรก็ตามหลังสงครามอิรักได้กลายเป็นมหาอำนาจทางทหารที่ดีที่สุดในตะวันออกกลางด้วยอาวุธใหม่ล่าสุดและกำลังทหาร 1 ล้านนายซึ่งถือเป็นอำนาจทางทหารที่ใหญ่เป็นอันดับ 4 ของโลกปัญหาคือความไม่พอใจของประชาชนและกองทัพได้สะสมเนื่องจากสงครามที่ยาวนานและเศรษฐกิจที่พังเสียหายเพราะสงครามดังนั้นสิ่งที่ฮุสเซนต้องการมากที่สุดคือเงินสำหรับการฟื้นฟูเศรษฐกิจน้ำมันซึ่งเป็นแหล่งรายได้เพียงแหล่งเดียวในช่วงต้นทศวรรษ 1990 ราคาน้ำมันร่วงลงมาจาก 21 ดอลลาร์เป็น 13 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในเวลานั้นอิรักแย้งว่าเพื่อชำระหนี้สงครามและสร้างเศรษฐกิจใหม่ราคาน้ำมันต่อบาร์เรลควรจะอยู่ที่ 25 ดอลลาร์และหากราคาน้ำมันตกลงมา 1 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลรายได้น้ำมันของอิรักจะลดลง 1,000 ล้านดอลลาร์สาเหตุของราคาน้ำมันที่ลดลงเหล่านี้เป็นเพราะคูเวตและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ผลิตน้ำมันมากกว่าที่ตกลงโดยองค์กรของประเทศผู้ส่งออกน้ำมันหรือก็คือโอเปกฮุสเซนถือว่าการผลิตน้ำมันส่วนเกินในคูเวตและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นสงครามเศรษฐกิจกับอิรักและสงสัยว่าประเทศมหาอำนาจตะวันตกอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้เหตุผลที่อิรักถือว่าประเทศตะวันตกอยู่เบื้องหลังคูเวตและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็คือหลังสงครามอิหร่านอิรักสหรัฐเสนอให้อิรักเปลี่ยนการบริหารน้ำมันเป็นแบบรัฐวิสาหกิจเพื่อชำระหนี้แต่หลังจากที่ปฏิเสธที่จะทำเงินกู้จำนวน 23,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐที่สัญญาไว้โดยสหรัฐถูกยกเลิกและเป็นเพราะไม่สามารถกู้เงินจากกลุ่มการเงินระหว่างประเทศได้อีกต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งฮุสเซนมีความโกรธอย่างแรงต่อคูเวตบนพรมแดนระหว่างคูเวตและอิรักมีแหล่งน้ำมันชื่อรูไมลาซึ่งทั้งสองประเทศมีข้อพิพาทกันเป็นเวลานานในช่วงสงครามอิหร่านและอิรักคูเวตได้พัฒนาแหล่งน้ำมันโดยไม่ได้แจ้งให้อิรักทราบและอิรักคิดว่าคูเวตกำลังขโมยน้ำมันของอิรักจากหนี้สงครามมูลค่า 80,000 ล้านดอลลาร์หนี้ที่ใหญ่ที่สุดเป็นของซาอุดิอาระเบียและคูเวตฮุสเซนซึ่งคิดว่าเขากำลังทำสงครามกับอิหร่านเพื่อประโยชน์ของประเทศอาหรับได้ขอให้ซาอุดิอาระเบียและคูเวตยกหนี้สงครามให้แต่คูเวตปฏิเสธคำขอของเขาไม่เหมือนกับซาอุดิอาระเบียอันที่จริงในช่วงสงครามอิหร่านอิรัก 8 ปีราคาน้ำมันสูงขึ้นและประเทศผู้ผลิตน้ำมันในตะวันออกกลางทำเงินได้อย่างมหาศาลด้วยความโกรธกับการแสดงออกของคูเวตฮุสเซนประกาศต่อสาธารณชนถึงความต้องการของเขาต่อคูเวตในการกล่าวสุนทรพจน์ในวันที่ 17 กรกฎาคม 1990 ประการแรกให้ชดใช้ 2,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับการขโมยน้ำมันของอิรักจากแหล่งน้ำมันรูไมลาที่บริเวณชายแดนประการที่ 2 ชดเชยอิรักเป็นมูลค่า 14,000 ล้านดอลลาร์ในความเสียหายที่เกิดจากการผลิตน้ำมันมากเกินไปโดยไม่สนใจโควต้าของกลุ่มโอเปกประการที่ 3 ยกหนี้สงคราม 10,000 ล้านดอลลาร์ประการที่ 4 ส่งมอบเกาะวาบาและบูบิยานให้กับอิรักด้วยเหตุนี้คูเวตจึงปฏิเสธข้อเรียกร้องของอิรักโดยกล่าวว่าเป็นอุบายของอิรักในการที่จะไม่ชำระหนี้สงครามจากนั้นในวันที่ 24 กรกฎาคมกองทัพอิรักจำนวน 2 กองทัพได้เคลื่อนไปยังพรมแดนติดกับคูเวตและเกิดความตึงเครียดระหว่าง 2 ประเทศถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วสหรัฐซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เล่นหลักในสงครามอ่าวได้มีนโยบายมุ่งไปยังตะวันออกกลางและอิรักอย่างไรเพื่อเข้าใจนโยบายหรือทัศนคติของสหรัฐที่มีต่อตะวันออกกลางจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับออยล์ช็อคหรือวิกฤตน้ำมันที่เกิดขึ้นในปี 1973 กันก่อนค่ะเหตุการณ์วิกฤตน้ำมันที่เกิดขึ้นในปี 1973 เมื่อโอเปกตัดสินใจลดการผลิตน้ำมันลงส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อเศรษฐกิจโลก
เหตุผลที่โอเปกลดจำนวนการผลิตน้ำมันลงก็เนื่องมาจากการสนับสนุนของสหรัฐอเมริกาต่ออิสราเอลในสงครามตะวันออกกลางครั้งที่ 4 ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มประเทศอาหรับในเวลานั้นสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นผู้ใช้น้ำมันรายใหญ่ที่สุดของโลกได้รับผลกระทบมากที่สุดและบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ที่ทรงอิทธิพลของโลกทั้ง 7 แห่งที่มีชื่อว่า Seven Sisters ได้ควบคุม 85% ของตลาดน้ำมันทั่วโลกถูกโอนไปยังโอเปก Seven Sisters เป็นบริษัทสัญชาติอังกฤษและสหรัฐอเมริกาซึ่งหมายถึงบริษัท Royal Dutch Shell Esso Socony BP Texaco SoCal Gulf Oil หลังจากเกิดวิกฤตน้ำมันครั้งแรกเมื่อผู้นำด้านน้ำมันเปลี่ยนมาเป็นโอเปก7 บริษัทก็ไม่สามารถควบคุมตลาดน้ำมันได้อีกต่อไปก็มีการควบรวมกิจการเช่น Royal Dutch Shell ExxonMobil BP Total Chevron ConocoPhillips ซึ่งได้กลายมาเป็น 6 บริษัทเอกชนในปัจจุบันหลังจากเหตุการณ์นี้รัฐบาลสหรัฐเริ่มพิจารณาการแทรกแซงทางทหารในตะวันออกกลางเพื่อควบคุมน้ำมันที่โอนไปยังโอเปกให้กลับคืนมานโยบายของสหรัฐอเมริกาในเวลานั้นสามารถเข้าใจได้อย่างชัดเจนโดยดูจากคำพูดของเฮนรี่ คิสซินเจอร์ถ้าควบคุมแหล่งพลังงานได้คุณก็จะสามารถควบคุมโลกได้อย่างไรก็ตามเนื่องจากสหภาพโซเวียตมีอยู่ในเวลานั้นการแทรกแซงทางทหารในตะวันออกกลางจึงไม่ได้เกิดขึ้นความฝันของสหรัฐนี้เป็นจริงเมื่อฐานทัพทหารสหรัฐถูกสร้างในซาอุดิอาระเบียผ่านสงครามอ่าวครั้งแรกกล่าวอีกในหนึ่งอาจจะกล่าวได้ว่าการรุกรานคูเวตของฮุสเซนเป็นเหตุผลแก้ตัวสำหรับการเข้าแทรกแซงทางทหารของสหรัฐในตะวันออกกลางกลับมาที่เรื่องราวของสงครามอ่าวกันค่ะหลังจากที่อิรักส่งทหารเข้าไปที่ชายแดนที่ติดกับคูเวตในวันที่ 24 กรกฎาคมวันรุ่งขึ้นวันที่ 25 กรกฎาคมฮุสเซนได้ขอพบกับเอกอัครราชทูตของสหรัฐสิ่งที่ฮุสเซนต้องการรู้มากที่สุดก็คือปฏิกิริยาตอบสนองของอเมริกาต่อการรุกรานคูเวตในการประชุมครั้งนี้เอกอัครราชทูตสหรัฐกาสปีกล่าวว่ารัฐบาลบุชไม่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างประเทศอาหรับและในวันที่ 31 กรกฎาคมจอห์น เคลลี่รองรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐในรัฐสภาสหรัฐได้ตอบคำถามที่ว่าถ้าคูเวตถูกรุกรานสหรัฐจะป้องกันหรือไม่เขาตอบว่าสหรัฐไม่ได้ลงนามสนธิสัญญาป้องกันประเทศกับประเทศใดๆในกลุ่มประเทศที่ตั้งอยู่บนคาบสมุทรอาระเบียไม่ว่าสหรัฐจะเจตนาก่อให้เกิดสงครามหรือไม่แต่ทัศนคติของสหรัฐนี้ได้จุดชนวนให้เกิดสงครามในท้ายที่สุดฮุสเซนที่คิดว่าสหรัฐจะไม่เข้าไปแทรกแซงตัดสินใจอย่างโง่เขลาที่จะบุกคูเวตแทนที่จะแก้ไขข้อพิพาทด้วยการเจรจาและการตัดสินที่ผิดพลาดของฮุสเซนไม่เพียงเกิดจากทัศนคติของสหรัฐอเมริกาเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการตัดสินที่ผิดพลาดของเขาเกี่ยวกับสถานการณ์ระหว่างประเทศด้วยกล่าวอีกในหนึ่งเมื่อสหภาพโซเวียตล่มสลายในปี 1989 ก็ไม่มีใครที่มีอิทธิพลที่จะมาสามารถเฝ้าติดตามหรือควบคุมสหรัฐได้อีกต่อไปนอกจากนี้มุมมองทางเศรษฐกิจหากอิรักผนวกคูเวตซึ่งคิดเป็น 10% ของตลาดน้ำมันทั่วโลกอิรักก็จะควบคุมตลาดน้ำมันมากกว่า 20% นี่ถือเป็นปัจจัยที่ทำให้เศรษฐกิจโลกไม่มั่นคงไม่เพียงแค่สหรัฐอเมริกาเท่านั้นแต่ยังรวมถึงประเทศอื่นๆด้วยในที่สุดเมื่อเวลา 2 นาฬิกาของวันที่ 2 สิงหาคม 1990 ฮุสเซนก็บุกโจมตีคูเวตด้วยทหาร 300,000 นายรวมทั้งกองกำลังทหารชั้นยอดของอิรักอย่าง Republican Guard แม้ว่าจะเป็นการตัดสินสถานการณ์ระหว่างประเทศที่ผิดพลาดก็ตามท่านผู้ชมสามารถรับชมกลยุทธ์ในการทำสงครามแนวคิดและการจบลงของสงครามอ่าวได้ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมท่านผู้ชมสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนช่องเพื่อให้ช่องของเราสามารถดำเนินแบบนี้ต่อไปได้โดยโอนผ่านทางเลขที่บัญชีที่ขึ้นให้อยู่นี้ขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุนทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นการโอนการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ท่านและครอบครัวมีความสุขสุขภาพแข็งแรงและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ